ชิตลาออกระเบิดเวลาฆ่าเศรษฐาการเมืองเปลี่ยนแปลงพลิกผันไปอย่างรวดเร็วโดยเฉพาะการยื่นหนังสือลาออกของนายพิชิตชื่นบานซึ่งกลายเป็นอดีตรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีหลังจากนั่งเก้าอี้ได้เพียงไม่ถึง1 เดือนโดยการลาออกครั้งนี้มาจากปมปัญหาเรื่องการขาดคุณสมบัติความเป็นรัฐมนตรีที่ถูก40 สวยื่นเรื่องให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยพร้อมกับนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีการชิงลาออกของนายพิชิตถือเป็นการตัดไฟตั้งแต่ต้นลมก่อนที่ศาลรัฐธรรมนูญจะพิจารณาคำร้องว่าจะรับหรือไม่รับในวันที่ 23 พฤษภาคมนี้เนื่องจากที่ผ่านมามีกรณีผู้ที่ดำรงตำแหน่งทางการเมืองถูกฟ้องร้องแต่ชิงจังหวะลาออกจากตำแหน่งก่อนที่ศาลรัฐธรรมนูญจะพิจารณารับคำร้องทำให้ศาลรัฐธรรมนูญไม่รับเรื่องไว้วินิจฉัยฉากระทึกของเรื่องนี้จึงตกไปอยู่ที่ตัวของนายกรัฐมนตรีแต่เพียงผู้เดียวเพราะการลาออกของนายพิชิตไม่ได้มีผลต่อคำร้องของ40 สวที่ยื่นตรวจสอบนายกรัฐมนตรีแต่อย่างใดกล่าวคือแม้นายพิชิตจะพ้นวิบากกรรมแต่นายกรัฐมนตรียังต้องเผชิญชะตากรรมต่อไปทั้งนี้ว่ากันว่าในวันที่ 23 พฤษภาคมที่จะถึงนี้ศาลรัฐธรรมนูญจะมี 3 แนวทางในการพิจารณาเท่านั้น 1. ไม่รับคำร้องเนื่องจากผลของการที่นายพิชิตลาออกจึงทำให้ศาลรัฐธรรมนูญไม่รับเรื่องไว้วินิจฉัยแต่แนวทางนี้เป็นไปได้ยากเพราะคำร้องที่ 40 สวยื่นนั้นได้ขอให้ตรวจสอบนายกรัฐมนตรีจากการนำชื่อนายพิชิตเสนอขึ้นทูลเกล้าทั้งที่รู้ว่าขาดคุณสมบัติดังนั้นจึงมีความเป็นไปได้ที่ศาลรัฐธรรมนูญจะรับคำร้องเฉพาะนายเศรษฐาไว้พิจารณาวินิจฉัยส่วนคำร้องของนายพิชิตถือว่าตกไปเนื่องจากพ้นจากตำแหน่งก่อนการพิจารณารับเรื่อง 2. รับคำร้องแต่ไม่สั่งให้นายเศรษฐาหยุดปฏิบัติหน้าที่หากออกสูตรนี้จะทำให้นายกรัฐมนตรียังทำหน้าที่ได้ตามปกติจากนั้นก็ไปสู้คดีในฐานะผู้ถูกร้องโดยเริ่มจากการทำคำชี้แจงแก้ข้อกล่าวหาส่งไปยังศาลรัฐธรรมนูญ 3. สั่งให้นายเศรษฐาหยุดการปฏิบัติหน้าที่นายกรัฐมนตรีทันทีหลังรับคำร้องนั่นเท่ากับว่านายกรัฐมนตรีจะถูกพักงานไว้ชั่วคราวทันทีโดยมีแค่ตำแหน่งแต่ทำงานบริหารราชการแผ่นดินไม่ได้แม้แต่รถหลวงก็ไม่สามารถใช้ได้เช่นกันนั่นคือฉากแรกที่นายเศรษฐาจะต้องฝ่าฟันไปให้ได้แต่ฉากจบอาจดุเดือดยิ่งกว่าหากนายเศรษฐาถูกศาลรัฐธรรมนูญสอยร่วงผลที่ตามมาก็คือต้องพ้นจากการเป็นนายกรัฐมนตรีนั่นหมายถึงครม.ทั้งคณะต้องพ้นจากตำแหน่งด้วยอุบัติเหตุทางการเมืองนี้นายทักษิณชินวัตรอาจต้องดันอุ๊งอิ๊งนางสาวแพทองธารชินวัตรบุตรสาวในฐานะแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีขึ้นมาดำรงตำแหน่งก่อนเวลาอันควรอีกทั้งเพื่อไทยต้องตั้งรัฐบาลฟอร์มครม.กันใหม่หมดขณะที่นายเศรษฐายังต้องประสบวิบากกรรมซ้ำสองจากกรณีศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัยไม่เป็นคุณคือนายเศรษฐาจะขาดคุณสมบัติการเป็นรัฐมนตรีตามรัฐธรรมนูญมาตรา 160 วงเล็บ 4 และวงเล็บ 5 ในเรื่องความซื่อสัตย์และจริยธรรมตลอดไปจึงทำให้ไม่สามารถกลับมาเป็นนายกหรือรัฐมนตรีได้อีกต่อไปตราบใดที่ยังใช้รัฐธรรมนูญปี 2560 ซึ่งหากเป็นเช่นนี้ชีวิตการเมืองของนายเศรษฐาถือว่าปิดฉากลงอย่างสิ้นเชิงนี่คือวิบากกรรมทั้งหมดที่อาจจะเกิดขึ้นจริงกับนายเศรษฐาและจากนี้ไปคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญที่จะเกิดขึ้นในอนาคตจะถือเป็นบรรทัดฐานทางการเมืองในเรื่องของการแต่งตั้งรัฐมนตรีที่นายกรัฐมนตรีพึงต้องระวังในการทูลเกล้าถวายรายชื่ออย่างรอบคอบไม่เช่นนั้นเก้าอี้นายกรัฐมนตรีจะหลุดไปได้อย่างง่ายดายเช่นกัน